สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้จะพามาทำนะคะเป็นการถักที่รองแว่นตาคุณตาคุณยายนะคะถักง่ายแต่ว่าน่ารักมากนะคะจะเอาไว้ใช้งานหรือว่าเอาไว้เป็นของขวัญก็ได้มีวิธีการทำยังไงไปดูกันค่ะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะหลักๆเลยก็จะมีไหมพรมคัตตอนนมนะคะ4พลายขนาด50 กรัมค่ะจริงๆนะคะขนาดนี้เนี่ยมันสามารถทำได้แค่1ชิ้นถ้าอยากได้2ชิ้นนะคะแนะนำว่าให้สั่งซื้อ100 กรัมมาเลยนะคะสีหลักๆก็จะมีสีเนื้อหรือว่าสีเบจค่ะคือพยายามหาให้ได้สีที่ใกล้เคียงกับสีผิวเรามากที่สุดนะคะก็จะน่ารักมากๆนะคะราคาไม่แพงค่ะอันนี้50 กรัมอยู่ที่ราคา16 บาทเองนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีไหมพรมสีอื่นๆนะคะอย่างเช่นสีขาวค่ะก็เอาไว้ถักผมสีขาวสีชมพูเอาไว้ถักตรงแก้มนะคะแล้วก็สีดำเอาไว้ถักตรงปากค่ะเราไม่มีสีดำนะคะเราก็เลยใช้สีขาวเอามาย้อมนะคะใช้เป็นมาสคาร่าเอามาจุ่มๆนะคะก็ได้สีดำเหมือนกันแบบนี้ก็ประหยัดดีค่ะส่วนเข็มโครเชต์ค่ะวันนี้เราจะใช้2เบอร์นะคะก็คือเบอร์7ค่ะขนาด4มิลลิเมตรนะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์4ค่ะขนาด2.5มิลลิเมตรอุปกรณ์อื่นๆนะคะก็จะมีกรรไกรเข็มที่คั้นลายค่ะ ส่วนกาวนะคะเราใช้เป็นปืนกาวจริงๆใครมีกาวแบบธรรมดาก็สามารถใช้ได้เลยค่ะเอามาไว้แปะตรงปากมันเท่านั้นเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตาตุ๊กตาค่ะแต่ว่าเขาไม่แบ่งขายเป็นชิ้นนะคะเราก็เลยต้องซื้อยกกล่องมาก็ราคา50 กว่าบาทเองนะคะก็ถือว่าได้ทำหลายๆชิ้นนะคะเก็บไว้ทำงานอื่นได้ด้วยขนาดนะคะก็จะประมาณ12มิลลิเมตรค่ะ มาเริ่มทำฐานกันก่อนเลยค่ะวิธีทำนะคะเราจะใช้ไหมพรมสีเนื้อหรือว่าสีเบจค่ะเอาให้ใกล้เคียงกับสีเนื้ออย่างที่บอกค่ะวิธีทำนะคะเราจะใช้ไหมพรม2เส้นนะคะก็คือตรงปลายนะคะแล้วอีกเส้นหนึ่งก็ดึงออกมาจากตรงกลางของไหมพรมค่ะดึงออกมาคู่กันแบบนี้เลยเราจะเริ่มทำห่วงโซ่กันก่อนนะคะวิธีทำนะคะก็ที่เราถนัดนะคะก็คือการสอดนิ้วแบบนี้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะอีกด้านหนึ่งก็จับเส้นไว้รวบดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะหรือว่าจริงๆใครถนัดแบบไหนก็ใช้ได้เลยเข็มโครเชต์นะคะเราก็สอดลงไปนะคะตรงกลางแบบนี้มันจะมี2ฝั่งใช่ไหมคะเราดึงด้านล่างแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ค่ะก็จะได้ห่วงได้บ่วงแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาถักโซ่ค่ะเราจะถักโซ่ทั้งหมด17หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16และ17ค่ะตอนนี้เราก็จะได้โซ่ทั้งหมด17หลักแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือรอบที่1นะคะ เราจะสคริปต์นะคะข้ามไป1หลักแล้วก็จิ้มหลักนี้ค่ะ ถัก X นะคะหรือว่า Single Crochet นะคะ1x ค่ะ แนะนำว่ามือใหม่นะคะอย่าลืมใส่ที่ขั้นลายนะคะเพราะว่าตอนท้ายที่เราจะปิดงานเราจะได้ไม่งงค่ะ จากนั้นนะคะถัก x นะคะ2ครั้งในหลักเดียวกัน x หลักที่1นะคะแล้วก็ถัก x อีกครั้งค่ะในหลักเดียวกันก็คือถัก 1x นะคะแล้วก็ x นะคะในหลักถัดไป2ครั้งในหลักเดียวกันจากนั้นค่ะเราจะถัก x ทั้งหมด14หลักนะคะรวมกับด้านหน้า2หลักเมื่อกี้นะคะก็จะต้องถักเพิ่ม12หลักรวม2ก็จะเป็น14หลักค่ะหรือถ้าไม่นับนะคะก็คือถัก x ไปเรื่อยๆนะคะจนหลักสุดท้ายเหลือไว้นะคะให้เหลือไว้1หลักสุดท้าย
ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักเกือบสุดท้ายแล้วนะคะมันจะเหลืออยู่1โซ่เนาะเราก็ถัก x นะคะ3ครั้งในหลักเดียวกัน x ที่2และ x ที่3ค่ะรูกว้างๆเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะเว้นนะคะไปหลักถัดไปเว้นจากรูกว้างๆเมื่อกี้เลยนะคะไปหลักถัดไปค่ะแล้วก็นะคะถัก x ค่ะเราก็จะถักไปจนครบรอบเลยนะคะถัก x ไป14หลักนะคะหรือว่าถ้าไม่นับก็คือถัก x ไปเรื่อยๆจนถึงหลักสุดท้ายนะคะแล้วก็ปิดงานค่ะระหว่างถัก x นะคะปลายไหมนะคะเราก็เก็บงานไปด้วยนะคะมันจะได้แน่นๆแล้วก็ไม่หลุดรุ่ยx นะคะก็คือการจิ้มเกี่ยวไหมพันแล้วก็รวบนะคะคือการถัก x หรือว่า single crochet ค่ะเราก็ถัก x นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะก็คือถักทีละหลักนะคะจิ้ม x นะคะแล้วก็ถัก x ในหลักถัดไปแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงหลักสุดท้ายค่ะถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการปิดงานค่ะเราก็เอาที่ขั้นลายออกนะคะแล้วก็จิ้มค่ะที่หลักที่มีที่ขั้นลายนะคะเกี่ยวไหมมาแล้วก็รวบเลยนะคะเป็นการปิดงานแล้วก็จบรอบที่1ค่ะต่อมารอบที่2นะคะเราจะขึ้นโซ่1ค่ะจากนั้นค่ะเราจะถักนะคะ x 2ครั้งในหลักเดียวกัน2รอบนะคะแต่ว่าอย่าลืมใส่ที่ขั้นลายนะคะตอนท้ายเราจะได้ไม่งงนะคะได้ x 1ครั้งแล้วนะคะเราก็ถัก x ในหลักเดิมค่ะอีกครั้งหนึ่งไม่งงนะคะถ้างงก็อ่านตรงที่เป็นตัวหนังสือด้านบนค่ะก็ชัดเจนดีนะคะแล้วก็ถัก x 2ครั้งในหลักเดียวกันอีกครั้งหนึ่งทำทั้งหมด2รอบค่ะ x ที่2นะคะก็จะเป็นคู่แบบนี้นะคะจากนั้นค่ะเราก็จะถัก x นะคะอย่างละ1ค่ะยาวไปจนถึงท้ายๆเลยนะคะอย่างละ1x 1x นะคะตอนนี้ก็ถักมาจนถึงช่วงท้ายแล้วนะคะเราจะทำ3รอบนะคะก็คือการถัก x นะคะในหลักเดียวกัน x ที่2ครั้งที่1 x นะคะ 1x 2x ครั้งที่2และ 1x 2x ครั้งที่3ค่ะพอได้3ครั้งแล้วนะคะมันจะเป็นวงเห็นไหมคะว่ามันจะโค้งตีโค้งค่ะเราก็ถักนะคะ x นะคะทั้งหมด14หลักรวม2หลักแรกนะคะ
ก็คือถักเพิ่มอีก12ครั้งนะคะหรือว่าถ้าไม่อยากนับก็ถัก x อย่างละ1ไปเรื่อยๆนะคะจนไปถึงท้ายๆนะคะช่องถัดไป 1x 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 นะคะตอนนี้ก็ถักมาจนถึงนะคะเกือบจะหลักสุดท้ายแล้วเห็นไหมคะเราจะถัก 2x ในหลักเดียวกันค่ะโอเค x ครั้งที่2นะคะแล้วก็ถัก C ปิดนะคะถัก close แกะที่ขั้นลายออกค่ะจิ้มนะคะในหลักเมื่อกี้นะคะดึงเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็รวบค่ะได้เป็นรอบที่2เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้2รอบแล้วนะคะตอนนี้เรามาต่อกันที่รอบที่3ค่ะขึ้นโซ่1จากนั้นค่ะเราจะถัก 1x นะคะจิ้มลงไปค่ะถัก 1x แล้วก็อย่าลืมใส่ที่ขั้นลายมือใหม่นะคะอาจจะงงๆตรงที่ใส่ที่ขั้นลายนะคะแต่เราว่าใส่ไว้ดีกว่าค่ะมันจะได้ไม่งงตอนที่เราปิดงานนะคะจากนั้นค่ะเราจะถักนะคะ 2x ในหลักเดียวกันหลักถัดไปนะคะ 1x และ 2x ในหลักเดียวกันนะคะจากนั้นถัก 1x ค่ะและหลักถัดไปถัก 2x ค่ะในหลักเดียวกัน1และ2ก็คือทำ2รอบนะคะ 1x แล้วก็ 2x นะคะทำ2ครั้งจากนั้นก็ถักอย่างละ1ค่ะยาวไปเลยนะคะมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะถ้าเราเห็นแบบนี้นะคะตรงข้ามกับที่ขั้นลายเราจะต้องทำ3รอบนะคะก็คือการถัก 1x นะคะหลักถัดไปถัก 2x ในหลักเดียวกันครั้งที่1ถัก 1x หลักถัดไปถัก 2x หลักถัดไปถัก 1x และหลักถัดไปถัก 2x เป็นครั้งที่3แล้วนะคะก็คือถัก 1x แล้วก็ 2x สลับกันแบบนี้อยู่3รอบค่ะจากนั้นก็จะต้องถักอย่างละ 1x นะคะยาวไปจนท้ายๆเลยถักจนมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะคะเราจะต้องถัก 1x ค่ะแล้วก็ถัก 2x ในหลักเดียวกันแล้วก็ปิดงานนะคะแต่ว่าเท่าที่เราสรุปนะคะเรารู้สึกว่าก็คือถักมาจนถึงเกือบหลักสุดท้ายแล้วก็ถัก 2x ในหลักสุดท้ายแล้วก็ปิดงานแบบนี้น่าจะง่ายกว่าค่ะก็ถัก x มาเรื่อยๆจนหลักสุดท้ายถัก 2x นะคะแล้วก็ close ค่ะปิดงานได้เลยจบรอบที่3ก็ดึงงานให้ตึงๆนะคะรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้มาต่อรอบที่4ค่ะก็ขึ้นโซ่1ค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก 2x ค่ะ1 2ใส่ที่ขั้นลายก่อนนะคะเดี๋ยวลืม
ได้ 2x แล้วนะคะ เราก็จะถักหลักถัดไปค่ะเป็น 2x ในหลักเดียวกันค่ะ 1 และ 2 ค่ะ เราจะทำเซตนี้2รอบนะคะ ก็คือถักอย่างละ1นะคะ 1x หลักถัดไปถัก 1x และถัก 2x ค่ะ 1 และ 2 ในหลักเดียวกันนะคะทำ2รอบนะคะเห็นไหมคะมันก็จะเป็น 2x นะคะแล้วก็คู่ 2x แล้วก็คู่นะคะจากนั้นก็ถักอย่างละ1ค่ะยาวมาจนนะคะท้ายๆเลยเหมือนเดิมค่ะน่าจะเริ่มชินกันแล้วนะคะว่าวิธีการถักมันจะประมาณนี้ก็ถักมาจนถึงตอนท้ายแล้วนะคะเราก็จะถัก 2x แล้วก็ถักหลักถัดไปก็จะ 2x ในหลักเดียวกันเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็น 2x 1x และ 2x ค่ะหลักถัดไป 2x นะคะ x หลักที่1 x หลักที่2หลักถัดไปก็จะต้องเป็นใช่ค่ะ 2x ในหลักเดียวกัน1และ2ค่ะอีกเซตหนึ่งนะคะ 1x 2x นะคะหลักถัดไปสุดท้ายค่ะ 2x ในหลักเดียวกัน1และ2ค่ะจากนั้นเหมือนเดิมค่ะยาวมาเลยนะคะก็จะถัก x ไปจนนะคะง่ายๆเลยนะคะจริงๆมันก็คือจะต้องถัก 2x แล้วก็ถัก 2x ในหลักเดียวกันถูกไหมคะแต่อันนี้เรารู้สึกว่าง่ายกว่าก็คือถัก x มาเลยแล้วหลักสุดท้ายถัก 2x ในหลักเดียวกันแล้วก็ปิดงานค่ะได้รอบที่4เรียบร้อยแล้วนะคะรอบที่5ค่ะขึ้นส้น1จากนั้นค่ะถัก 3x เริ่มสังเกตไหมคะว่ามันจะไล่ระดับขึ้นมา 1x 2x 3x ขึ้นมาแต่ละชั้นแล้วก็ถัก 2x ในหลักเดียวกันแค่นี้เลยนะคะทำเซตนี้นะคะ2รอบเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมใส่ที่ขั้นลายไว้นะคะเราได้ 1x แล้วนะคะ x ที่2ค่ะและ x ที่3ถูกไหมคะจากนั้นก็จะต้องถัก 2x ในหลักเดิมเป็น1เซตค่ะเราทำ2รอบนะคะก็คือถัก 3x 1x 2x 3x ในหลักถัดไปปิดด้วย 2x ในหลักเดียวกัน1และ2ค่ะได้2เซตแล้วนะคะจากนั้นก็ถักยาวมาเลยค่ะพอมาถึงฝั่งโค้งๆตรงข้ามกับที่ขั้นลายแบบนี้เราจะต้องทำ3เซตจำได้ไหมคะเราก็ถัก x อย่างละ1 3ครั้งค่ะ x ที่2หลักถัดไป x ที่3เสร็จแล้วหลักถัดไปทำ 2x ในหลักเดียวกัน1และ2เซตที่1นะคะเซตที่2ก็ทำอีก 3x ค่ะ 1x หลักถัดไป x ที่2หลักถัดไป x ที่3หลักถัดไปก็ถัก 2x ในหลักเดียวกัน1และ2เป็นเซตที่2ค่ะ
เซตสุดท้ายก็ทำ 3x เหมือนเดิมค่ะ x ที่ 1 หลักถัดไป x ที่ 2 หลักถัดไป x ที่ 3 สุดท้ายนะคะก็จะต้องถัก 2x ในหลักเดียวกัน 1 และ 2 ค่ะที่เหลือก็ถักไปเลยนะคะ x อย่างละ 1 ไปจนเกือบหลักสุดท้ายเห็นไหมคะที่ขั้นลายเพื่อที่จะถัก 2 ครั้งในหลักเดียวกันแล้วก็ปิดงานทำซ้ำ5 รอบนะคะทุกคนน่าจะจำได้แล้วก็เลยปิดมาเลยนะคะเสร็จแล้วเราจะวัดขนาดแว่นตากันนะคะว่ามันพอดีไหมนะคะเอาของจริงมาวัดกันเลยนะคะก็ลองเอามาวางดูค่ะในขนาดที่ต้องการแล้วนะคะรอบที่6เนี่ยเราจะทำฐานแนวตั้งค่ะเราก็ขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็ถัก x ค่ะอย่างละ1หลักถัดไปก็ถัก x แบบนี้ค่ะอย่างละ1แค่นั้นเลยไปจนครบรอบค่ะแล้วก็ปิดงานเราก็มาเช็คงานกันหน่อยนะคะลองปรับตั้งดูนะคะว่าแนวตั้งของเราพอไหมนะคะสูงพอหรือยังนะคะนี่นะคะพอยกตั้งขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วนะคะจะมาทำขอบเก็บขอบกันก็นับเป็นแถวที่7แล้วกันค่ะก็คือขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็เก็บขอบก็คือการเก็บงานนะคะใส่ที่ขั้นลายซะหน่อยนะคะวิธีการเก็บขอบนะคะก็คือการถักเหมือนถักซีอะค่ะเหมือนถักปิดงานก็คือเราแค่จิ้มเราก็รวบเลยไม่ต้องพันไม่ต้องเกี่ยวอะไรแล้วนะคะจะยากหน่อยนะคะก็ค่อยๆดูอีกรอบนะคะก็คือจิ้มดึงมาปิดเลยนะคะจิ้มดึงมาปิดค่ะทำรอบไปเลยนะคะจนครบรอบตอนนี้ก็ได้ทั้งหมด7 รอบเรียบร้อยนะคะทำฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดไหมกันนะคะจริงๆให้ยาวกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะอันนี้สั้นไปนิดหนึ่งเก็บปลายไหมนะคะเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นไหม2 เส้นนะคะเข็มน่าจะเอาไม่อยู่ก็เลยตัดสั้นด้วยแล้วก็ทำอย่างละ1แต่ที่จริงมันสามารถใส่คู่ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะทำไปแล้วเราก็เก็บไหมด้วยกันนะคะใช้เข็มนะคะแล้วก็สอยๆเก็บงานเก็บรายละเอียดแบบนี้ค่ะแล้วก็เก็บอีกฝั่งให้เรียบร้อยให้หมดเลยนะคะตอนนี้เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนะคะดีเทลทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้ลองเอาแว่นมาวางนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปตกแต่งพวกตาแก้มจมูกปากหูแล้วก็ทำผมให้กับน้องนะคะมันจะต้องใช้นี่ค่ะแว่นจริงมาวางไว้นะคะเพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าตำแหน่งนะคะมันจะไม่ไปตรงกับขาแว่นไม่ไปตรงกับตรงสันหรืออะไรแบบนี้ค่ะใช้โครเชต์จิ้มเป็นหลักไว้นะคะแล้วก็ใช้กาวนี่แหละค่ะใครมีกาวแบบไหนนะคะก็ใช้กาวแบบนั้นได้เลยของเรานะคะเราเคยซื้อมาทำเป็นพวกช่อดอกไม้แล้วมันเหลือเยอะค่ะก็เลยใช้ที่มีที่จริงใช้กาวธรรมดาก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่ร้อนก็จิ้มลงไปเลยนะคะได้1 ข้างแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวก็มาทำตาอีกข้างเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนกันได้ตาแล้วไหนๆก็อยู่ในพาร์ทของกาวแล้วนะคะก็เลยทำปากรอไว้ก่อนเลยนะคะกะขนาดนะคะของไหมของตำแหน่งที่จะวางปากค่ะแล้วก็ใช้กาวเนี่ยแหละค่ะทำเป็นเส้นขอบไว้ก่อนนะคะเหมือนร่างนะคะแล้วก็เอาน้องมาวางตรงที่เราวางกาวไว้นะคะให้ตรงตามแนวกาวแค่นั้นเลยค่ะ
แล้วก็จัดตำแหน่งอะไรของน้องน้องก็ไม่ได้สิเนอะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะคะต่อมาค่ะเราจะทำแก้มกันนะคะอันนี้ทำไปแล้ว1ข้างนะคะมาดูวิธีทำกันค่ะเริ่มจากการทำห่วงก่อนเลยนะคะหรือว่าบ่วงวิธีการทำห่วงแล้วก็บ่วงแบบนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราต้องเปลี่ยนเข็มนะคะเพราะว่าใช้ไหมแค่เส้นเดียวนะคะก็จะใช้โครเชต์เบอร์เล็กค่ะเบอร์ 2.5 นะคะแล้วก็ทำบ่วงทำห่วงตามที่เราถนัดเลยนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มถักโซ่2ค่ะแล้วก็จะถัก F ทั้งหมด12หลักนะคะวิธีการถัก F นะคะก็คือการพันไหมค่ะจิ้มลงไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมามันจะได้3หลักแบบนี้พันนะคะดึงขึ้นมาจะเหลือ2พันแล้วก็รวบค่ะคือการถัก F นะคะถักครั้งที่2นะคะ F หลักที่3F หรือว่า Double Crochet นะคะที่เรียกว่า Double Crochet เพราะว่าตอนถัก X เห็นไหมคะว่ามันจะพันรอบเดียวแต่ว่าถัก Double Crochet เห็นไหมคะว่ามันจะทำ2รอบนะคะก็คือการจิ้มลงไปเหลือ2พันแล้วก็เห็นไหมคะ3รอบนะคะมันก็เลยกลายเป็น Double Crochet หรือว่าบางคนก็เรียกว่า F นะคะทำทั้งหมด12หลักด้วยกันค่ะเสร็จแล้วก็ปิดงานได้เลยนะคะก็คือการถัก4ค่ะ close ทำให้น้องเป็นวงกลมค่ะเราก็ดึงนะคะไหมด้านล่างนะคะให้เขาเชื่อมนะคะก็จะได้แก้มเป็นวงกลมสีชมพูน่ารักน่ารักแล้วนะคะดึงไหมให้ยาวนิดนึงละกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้องไปเย็บนะคะเราลองทำนะคะ2ชิ้นนะคะคุณตากับคุณยายเนาะพอทำอีกรอบนึงเรารู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้ทั้ง2ฝั่งเลยค่ะแก้มสีชมพูนี้นะคะจะพลิกหน้าหรือพลิกหลังก็ได้ค่ะน่ารักทั้งคู่เลยมาเก็บงานกันนะคะสามารถใส่คู่ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้เราต้องทำให้มันเนียนๆไม่ทะลุเพราะว่ามันเป็นสีชมพูเห็นไหมคะว่าด้านล่างเป็นอีกสีหนึ่งก็เลยเซฟค่ะก็เลยใช้ทีละฝั่งดีกว่านะคะหรือใครจะขี้เกียจนะคะก็ใช้2เส้นเลยก็ได้เหมือนกันค่ะวิธีการเย็บเราก็ค่อยๆสอยนะคะเขาเรียกอะไรสอยซ่อนได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าเราจะไม่ได้จิ้มจนทะลุลงไปถึงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวไหมมันจะสีตัดกันเห็นชัดนะคะมันจะไม่ค่อยสวยเหมือนไม่ค่อยเนียบค่ะค่อยๆจิ้มไปด้านนี้นะคะแล้วก็จิ้มที่ขอบค่อยๆเก็บงานไปแบบนี้เลยนะคะ งานฝีมือนะคะงานแฮนด์เมดนะคะทุกอย่างมันใช้เวลาแล้วก็เป็นความละเอียดปราณีตเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นพวกงานแฮนด์เมดมันก็เลยมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็อาจจะมีราคากว่างานที่ผลิตเป็นกองๆหรือว่ามาจากโรงงานนะคะหลายๆชิ้นแบบนั้นเป็นโหลๆแบบนั้นกว่าจะได้แต่ละชิ้นมันไม่ง่ายเห็นไหมคะไปค่ะไปเก็บงานกันอันนี้มองจากกล้องมันทุลักทุเลนะคะล่ะค่ะตอนนี้ก็เลยปิดกล้องแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำจมูกให้กับน้องกันค่ะวิธีถักจมูกแล้วก็หูเหมือนกันเลยนะคะก็คือทำห่วงค่ะใช้เข็มเล็กนะคะเหมือนเดิมค่ะทำบ่วง
แล้วแต่ถนัดเลยนะคะห่วงเนี่ยเราก็ขึ้นโซ่2ค่ะแต่ว่าถักจมูกแล้วก็หูเราจะถัก X นะคะทั้งหมด12หลักค่ะ 1x เห็นไหมคะ X ก็คือการจิ้มเกี่ยวไหมแล้วก็รวบเลย Single crochet นะคะถ้าเป็น Double crochet มันจะทำ2รอบมันก็เลยเป็น Double นะคะอันนี้ Single crochet หรือว่าถัก X นะคะทำทั้งหมด12หลักค่ะอาจจะมีความเบลอนะคะเพราะว่าอาจจะยกมาใกล้กล้องเกินไปนะคะทำให้ครบ12หลักค่ะแล้วก็ปิดงานได้1รอบแล้วนะคะดึงให้เนี่ยค่ะให้รูมันปิดสนิทนะคะแล้วก็มาทำรอบที่2เหมือนเดิมค่ะอันนี้ขึ้นส้น1ค่ะแล้วก็ถัก X ทั้งหมด12หลักค่ะถัก X หรือว่า Single Crochet นะคะทั้งหมด12รอบแล้วก็ปิดงานค่ะโดยการจิ้มหลักสุดท้ายดึงแล้วก็รวบค่ะรอบที่2เรียบร้อยแล้วนะคะทำรอบที่3ค่ะขึ้นส้น1แล้วก็ถัก 12x ค่ะลายเดิมนะคะง่ายๆค่ะเห็นไหมคะไม่มีอะไรยากเลยน่ารักถักง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะแนะนำเลยสำหรับใครจะเอาไปไว้ใช้ถักให้เป็นของขวัญหรือว่าอยากถักเอาไว้ไปขายก็ได้ค่ะใช้เวลาไม่นานเลยนะคะถักรอบที่3จบไปแล้วนะคะต่อมารอบที่4ค่ะก็ถักเหมือนเดิมค่ะขึ้นโซ่1แล้วก็ถัก x 12ครั้งแล้วก็ปิดก็คือเราจะทำทั้งหมด4รอบนะคะเป็นลายเดิมเลยปิดงานค่ะลองมาดูขนาดนะคะว่าได้โอเคแล้วนะคะหรือยังถ้ารู้สึกว่ามันความสูงพอแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะแต่เราจะใช้นะคะดึงไหมอะไรให้เรียบร้อยนะคะแต่ว่าเราจะใช้ด้านในออกมาแบบนี้ค่ะกลับด้านนะคะลองเอามาทาบดูน่ารักมากๆนะคะได้จมูกน้องแล้วส่วนหูค่ะทั้งสองข้างก็ทำเหมือนกันค่ะเราลองทำดูนะคะว่าถ้าขนาดเล็กลงหรือขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าอยากให้เล็กลงก็ถักแค่10นะคะถ้าอยากได้ขนาดเท่าจมูกก็ถัก12หรือว่าถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้นะคะก็แล้วแต่เลยว่าเราจะถักกี่รอบนะคะตอนที่ถัก X เสร็จแล้วค่ะก็จะต้องมาเย็บชิ้นงานให้ติดกับฐานค่ะอันนี้สามารถทะลุได้นะคะเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันก็จิ้มทะลุแล้วก็เก็บขอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆทำยิ่งถ้าใครไม่ได้ทำไปแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ไปแบบนี้ค่ะทำแป๊บเดียวนะคะอาจจะใช้เวลาแกะลายแล้วพอทำเป็นแล้วโหคราวนี้ค่ะใช้เวลาทำไม่นานค่ะแป๊บเดียวนะคะถักแล้วฐานแบบนี้ทำให้เรานึกถึงไปตอนที่เราถักกระเป๋าเลยนะคะที่ใช้ไหมพรมผ้ายืดจำได้ไหมคะมันเป็นไซส์เดียวกันเลยค่ะพอใช้ไหม4พลายแบบนี้นะคะใช้2เส้นแบบนี้มันได้ขนาดเหมือนตอนถักกระเป๋าเป็นไหมพรมผ้ายืดไซส์นั้นเลยค่ะใกล้เคียงกันมากนะคะก็ว่าจะเดี๋ยวจะลองเอาไหมที่เหลือๆเยอะๆอะค่ะเอามาจับคู่แล้วก็ลองท
กระเป๋าก็น่าจะได้เป็นอีกชิ้นงานอีกผลงานมาเลยนะคะเพราะว่าไหมเหลือเยอะมากถักไปจนกว่าจะรู้สึกว่ามันแน่นนะคะถักให้ครบรอบแล้วก็ลองขยับดูก็ได้ค่ะส่วนหูก็เหมือนกันตัดภาพไปเลยแล้วกันนะคะจะได้ไม่เสียเวลาโอเคค่ะตอนนี้เราก็เย็บจมูกและหูเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราจะมาทำผมให้คุณยายกันนะคะวิธีการถักผมนะคะเราก็จะใช้ไหมสีขาวค่ะสีขาวสีน้ำนมอะไรก็ได้นะคะใช้2 เส้นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ต้องกลับมาใช้โครเชต์เบอร์ใหญ่นะคะเบอร์7ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะทำห่วงค่ะแล้วก็ถักโซ่ทั้งหมด12หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และ12ค่ะได้โซ่ทั้งหมด12หลักเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะขึ้นโซ่3ค่ะ2และ3จากนั้นค่ะเราจะถัก F นะคะแล้วก็จิ้มนี่แหละค่ะในหลักที่เราทำเครื่องหมายไว้เมื่อกี้เนาะที่เราจับไว้ถัก 1F ค่ะเราจะทำ3F ในหลักเดียวกันนะคะ F ที่2และ F ที่3ค่ะมันจะได้ประมาณนี้นะคะเหมือนเปลือกหอยดึงไหมขึ้นมานิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะต้องรวบที่หลักที่เราถักโซ่ขึ้นมาเห็นไหมคะแล้วก็เกี่ยวไหมทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพราะว่ามันนะคะก็จะได้1เซตนะคะเซตถัดไปเราจะเว้น1หลักนะคะสคริปเป็น1หลักถักลงไปจิ้มในหลักถัดไปทำ3F ในหลักเดียวกัน F ที่2และ F ที่3ได้เปลือกหอยที่2ค่ะดึงไหมนิดหน่อยเอาหลักแรกแล้วก็หลักล่าสุดนะคะเอามารวบนี่ได้2เซตแล้วค่ะสคริปต์นะคะแล้วก็ทำหลักถัดไปถัก 3F ในหลักเดียวกัน 1F 2F และ 3F ค่ะรวบนะคะได้3เซตแล้วนะคะเราจะทำเซตแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหลักสุดท้ายเลยค่ะก็ตัดภาพมาที่หลักสุดท้ายนะคะทำจบแล้วด้วยนะคะขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็กลับด้านคลี่ดูนะคะมันจะมีช่องว่างเห็นไหมคะเราจะทำ F ค่ะเหมือนเดิมนะคะจิ้มลงไปในช่องว่างที่เราสคริปต์ไว้จำได้ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นช่องว่างแบบนี้เห็นชัดค่ะ F ที่2และ F ที่3ในหลักเดียวกันแล้วก็หลัก
แรกนะคะจิ้มในหลักแรกกับหลักล่าสุดนะคะรวบทุลักทุเลนิดนึงค่ะเดี๋ยวตอนทำก็จะรู้นะคะว่ามัน ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่แล้วมองผ่านกล้องด้วยนะคะยิ่งมึนไปกันใหญ่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะจะได้เก็บไว้นะคะเป็นความรู้ไว้แบ่งปันกันด้วยนะคะมาค่ะมาต่อนะคะเราจะต้องทำไปให้จบนั่นแหละค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ 3F ในหลักถัดไปนะคะคลี่ดูได้ค่ะดึงมันจะเห็นช่องว่างชัดเจนนะคะทำ F ที่1 F ที่2และ F ที่3ในหลักเดียวกันแล้วก็รวบค่ะโดยการจิ้มหลักแรกจิ้มหลักล่าสุดเกี่ยวมารวบกันเลยค่ะทำยาวไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะตอนนี้ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเก็บงานค่ะดึงไหมตอนนี้ก็จะได้ผมของคุณยายแล้วนะคะน่ารักมากนะคะถักแต่ละชิ้นเรารู้สึกถักไปยิ้มไปนะคะน่ารักดีเราก็จะต้องมาสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะก็คือการเอาผมนะคะไปเย็บให้กับคุณยายนะคะใช้ไหมทั้ง2เส้นเลยค่ะนะคะใส่เข็มไปได้เลยนะคะดูให้ดีนะคะมันมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังไม่เหมือนกันนะคะดูใกล้ๆค่ะอันนี้เป็นด้านหน้าแล้วกันนะคะด้านบนนะคะมันจะมีความสำลีนะคะมิติของเขาด้านในจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเย็บให้มันดูเป็นนะคะโค้งๆนิดนึงค่ะน้องจะโค้งโดยอัตโนมัติค่ะเรารู้สึกว่านะคะเนี่ยมันพร้อมที่จะโค้งนะคะแล้วก็เอามาทาบกับงานจริงค่ะเราจะเย็บขอบนะคะขอบที่ตั้งขึ้นมานะคะดูดีๆนะคะและด้วยความที่มันมี2สีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเก็บงานเราจะต้องเก็บขอบจริงๆนะคะอันนี้กำลังเล็งอยู่ว่าจะเอาด้านไหนดีนะคะกลับด้านกลับหน้ากลับหลังขึ้นบนอยู่นะคะให้ฝั่งไหนดีนะคะปลายเข็มอยู่ฝั่งนี้นะสุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้ฝั่งนี้ค่ะโอเคนะคะเราก็มาเย็บกันเลยเหมือนกันค่ะเอาจริงๆแล้วนะคะไม่ว่าจะด้านไหนนะคะมันจะมีความโค้งเหมือนกันเย็บให้ชิดขอบมากที่สุดนะคะเรารู้สึกว่านี่ค่ะเพราะว่าถ้าเย็บต่ำลงไปนะคะเดี๋ยวมันจะกินพื้นที่นะคะแล้วก็จะเห็นได้สีขาวชัดเกินไปไม่สวยอีกนะคะก็ค่อยๆนะคะเย็บขอบให้เข้าหากันแบบนี้ค่ะลองจับดูนะคะว่านี่น่ารัก
ทำให้ครบรอบเลยนะคะตัดภาพมาเลยแล้วกันนะคะนี่นะคะเราจะได้ถักง่ายด้วยโอเคก็ได้ชิ้นงานแล้วนะคะได้ผมเรียบร้อยนะคะตาหูจมูกปากครบแล้วนะคะตอนนี้ลองเอาแว่นมาวางดูซินะคะก็ใช้แว่นของเราจริงๆเนี่ยแหละค่ะมันจะได้ตำแหน่งมันจะได้ตรงนะคะความหนาของไหมทำให้มันตั้งนะคะเรารู้สึกว่าไหมโอเคนะคะราคาถูกแต่ว่าคุณภาพโอเคเลยนะคะรู้สึกว่าแว่นอันนี้จะเข้าทรงมากกว่านะคะก็เลยใช้เป็นอันนี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาถักคุณตาให้คู่กับคุณยายนะคะก็คือทำเหมือนกันเปียบเลยแต่ว่าไม่ต้องทำผมแค่นั้นเลยนะคะก็จะได้เป็นงานคู่นะคะคุณตากับคุณยายที่วางแว่นนะคะแบบนี้น่ารักแบบนี้ทำง่ายมากๆนะคะแล้วก็น่ารักมากลองไปทำกันดูนะคะ